บนโซเชียลแชร์ 19 อาการสัญญาณของโรคไทรอยด์ตั้งแต่นอนไม่หลับใจสั่นอ้วนขึ้นหรือผอมลงอย่างผิดสังเกตเหงื่อออกง่ายไปจนถึงรู้สึกหนาวตลอดเวลาชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณของโรคไทรอยด์จริงไหมครับก็ส่วนใหญ่เป็นจริงโรคไทรอยด์ก็หลักๆนะครับก็มีไทรอยด์เป็นพิษกับไทรอยด์ทำงานน้อยลงหรือไทรอยด์ต่ำนะครับ2ภาวะเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากภาวะภูมิต้านทานต่อเนื้อเยื่อตัวเอง19 อาการโรคไทรอยด์ที่แชร์กันมีดังนี้ 1. อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายจริงครับไทรอยด์ทำให้ภาวะเมตาบอลิซึมหรือภาวะการเผาผลาญของร่างกายเยอะเกินไปซึ่งทำให้หัวใจเต้นเร็วก็ทำให้ใจสั่นได้แล้วก็มีมือสั่นได้ 2. ผมร่วงจริงครับทั้งไทรอยด์เป็นพิษคือไทรอยด์เยอะหรือว่าไทรอยด์ต่ำก็ทำให้ผมร่วงได้เช่นกันทำให้รากผมอ่อนแอ 3. นอนไม่หลับในไทรอยด์เป็นพิษทำให้การเผาผลาญเยอะขึ้นก็ทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติทำงานเยอะขึ้นทำให้นอนไม่หลับได้เช่นกัน 4. รู้สึกง่วงตลอดเวลาเป็นอาการของไทรอยด์ต่ำระบบการเผาผลาญจะน้อยลงตรงข้ามกับไทรอยด์เป็นพิษก็ทำให้ง่วงทั้งวัน 5. อ้วนขึ้นหรือผอมลงอย่างผิดสังเกตการทำงานไทรอยด์ที่เหมาะสมก็ทำให้การเผาผลาญร่างกายเหมาะสมถ้าทำงานเยอะไปหรือไทรอยด์เป็นพิษก็ทำให้ผอมลงถ้าทำงานน้อยลงหรือไทรอยด์ต่ำก็ทำให้อ้วนขึ้นเร็วบางทีกินนิดเดียวก็อ้วนแล้ว 6. หิวบ่อยหรือไม่หิวถ้าไทรอยด์ต่ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยหิวเพราะว่าเผาผลาญน้อยลงครับแต่ว่ากินน้อยแต่อ้วนขณะที่ไทรอยด์เป็นพิษก็กินทั้งวันเลยแต่ว่าผอมลง 7. ขับถ่ายไม่เป็นปกติไทรอยด์ต่ำระบบเผาผลาญน้อยก็ท้องผูกถ้าไทรอยด์เยอะระบบเผาผลาญเยอะก็ลำไส้ก็บีบตัวเร็วก็มีถ่ายบ่อยหรือบางคนท้องเสียเลย 8. เหงื่อออกเยอะอันนี้เป็นอาการของไทรอยด์เยอะครับทำให้เหงื่อออกชุ่มทั้งตัวเลย 9. รู้สึกหนาวตลอดเวลาอันนี้เป็นอาการของไทรอยด์ต่ำเนื่องจากระบบเผาผลาญทำงานน้อยอุณหภูมิปกติก็หนาวได้ 10. ผิวแห้งเป็นอาการไทรอยด์ต่ำระบบเผาผลาญน้อยลงต่อมเหงื่อก็ทำงานน้อยต่อมไขมันก็ทำงานน้อยก็ผิวแห้งกร้านกว่าคนปกติทั่วไป 11. เสียงเปลี่ยนหรือมีอาการคอบวมทั้งไทรอยด์ต่ำแล้วก็ไทรอยด์เป็นพิษก็คอโตขึ้นได้จะรู้สึกเหมือนคอบวมแล้วก็เสียงเปลี่ยนเนี่ยเป็นอาการของไทรอยด์ต่ำนะครับทำให้เส้นเสียงบวมก็จะเสียงแหบพร่าได้ 12. เหน็บชาหรือปวดกล้ามเนื้อถ้าไทรอยด์สูงเนี่ยอาจจะมีอ่อนแรงกล้ามเนื้อเลยครับบางคนแบบหวีผมไม่ได้สำหรับไทรอยด์ต่ำก็ทำให้เกิดตะคริวบ่อยๆได้ 13. สายตาพร่ามัวไทรอยด์เป็นพิษบางคนมีอาการทางตาทำให้ตาโปนขึ้นมาได้บางคนมีตาแห้งครับตาโปนก็ยิ่งสัมผัสลมก็ยิ่งทำให้แห้งทำให้ตาพร่าได้ 14. ใจสั่นอันนี้คืออาการของไทรอยด์เป็นพิษทำให้หัวใจเต้นเร็ว 15. ประจำเดือนมาไม่ปกติก็เป็นอาการของทั้งไทรอยด์เยอะแล้วก็ไทรอยด์น้อยครับไทรอยด์เยอะก็จะประจำเดือนมาน้อย 16. เศร้าซึมผิดปกติเป็นอาการของไทรอยด์ต่ำระบบเผาผลาญน้อยก็มีผลต่อสมองด้วยทำให้รู้สึกง่วงนอนเศร้าซึมครับ 17. อารมณ์ทางเพศลดลงอันนี้ก็เป็นอาการของไทรอยด์ต่ำครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยทำให้อารมณ์ทางเพศลดลง 18. กระวนกระวายอันนี้เป็นอาการของไทรอยด์เยอะครับระบบเผาผลาญทำงานเยอะไปกระตุ้นสมองกระตุ้นหัวใจทำให้มือสั่นใจสั่นอยู่ไม่สุขรู้สึกแอคทีฟตลอดเวลาสุดท้าย 19. ความคิดสับสนฟุ้งซ่านก็เป็นอาการของไทรอยด์เยอะได้ครับถัดจากข้อตะกี้พอหงุดหงิดกระวนกระวายอะไรเงี้ยก็ฟุ้งซ่านคุณหมอยังแนะนำวิธีสังเกตอาการที่ต้องมาพบแพทย์ดังนี้ครับเมื่อสงสัยมีอาการพวกนี้ร่วมกับถ้าคำได้ก้อนที่คอต่อให้ไม่มีอาการพวกนี้ก็มาพบแพทย์สรุปแล้ว 19 อาการสัญญาณโรคไทรอยด์นี่เป็นยังไงครับจริงและแชร์ต่อได้ครับดังนั้นหากมีอาการผิดปกติของร่างกายควรไปพบแพทย์ตรวจหาสาเหตุก่อนจะดีที่สุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์